นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ACS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันในการ reaction นะผมวันนี้อยู่พี่แฮมนะครับกับการท่านซีรีส์เรื่องทำนายทายทัพนะครับผม EP ที่3EP นี้หมอเขาขึ้นใน X ว่า annual leave นะครับผมก็คือขอลางานประจำปีดูซิว่าการลางานครั้งนี้นะครับผมจะเป็นยังไงมันจะเป็นการลางานที่จู่จีกันหรือเป็นการลางานที่ตีกันแน่ไม่แน่ใจเดี๋ยวไปดูกันดีกว่ากับทำนายทายทัพ EP ที่3ซึ่งก่อนอื่นเลยขอบคุณก่อนนะครับทาง GMTV แล้วก็ทางวิทยาอนุญาต reaction ได้นะครับไปดูกันเลยครับกับ EP ที่3ครับผมทำนายทายทัพไปเลยถ้ามันไม่ใช่อุบัติเหตุจริงๆอ่ะกูว่ามันกะเอามึงตายเลยนะเว้ยจำอะไรได้บ้างไม่อยากจะจำได้ด้วยซ้กลับบ้านไป ก็ไม่มีใครดูแลไม่ใช่เหรอำพอดีดูแลตัวเองได้โอ้ว่ามึงต้องหายไปสักพักว่ะมึงจะให้กูย้ายไปไหนอีกแม่ห้องสอน ทำไมต้องแม่ห้องสอนอินมันไปที่นั่นทุกปีอยู่แล้วอะผมจะไปแม่ห้องสอนกับคุณโอ้ขับออดี้นะหมออินทูไม่จนนะจ๊ะเรื่องที่ทับไปแม่ห้องสอนห้ามไม่ใครรู้เด็ดขาดนอกจากพวกเรารวมถึงไอ้การแล้วก็ปกป้องด้วยถ้าใครถามให้บอกว่าทับไปทำงานที่สิงคโปร์นะครับทับโอ้ยลูกทำไมมันต้องมาเกิดกับทับด้วยอ่ะมึงเล่นตัวเองนะน่าเหมือนพี่น้องกันมากจริงๆบ้านนี้ พอน้องนัดมาอยู่ด้วยกันแล้วคือเป็นพี่น้องเลยแม่ฝากพี่ทับด้วยนะลูกนะฝากพี่ทับด้วยทำไมแม่ไว้ใจผมขนาดนี้ล่ะครับแม่และอิมเองก็ต้องดูแลตัวเองนะลูกนะมีอะไรก็ปรึกษาพี่ทับเขาได้ทุกเรื่องเลยนะทับเป็นที่พึ่งให้อินด้วยนะลูกนะใจลูกสดใสผมฝากพี่ทับด้วยนะครับทำไมทุกคน
คนต้องเอาความหวังมาลงที่ฉัน อย่าฝากความหวังที่ฉันจนเกินไปนะจ๊ะน้องเครียดเลยเห็นไหมอุ้ยนึกว่าจะเกาแก้มอุ๊ย ทำอะไรเนี่ย จะฟังอะไรก็ฟังด้วยกัน อยู่แค่นี้ก็อาจจะตายอยู่แล้ว ต้องฟังด้วยกันว่ะ อุ้ย จอดทำไม โทษ ไม่ค่อยชินรถอ่ะ มันตั้งใจผมไม่ชินรถเพลงมันมีอะไรหรือเปล่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนมันมีอะไรกันหรือเปล่ากับเพลงนี้เธอไม่ค่อยชินรถได้ยังไงขับมาสักไกล เฮ้ยคุณ จะไปไหน ไปตลาด ไม่ได้ หนีตายอยู่นะ ไม่ได้มาเที่ยว แป๊บเดียวเอง10 นาที ไปกาดหน่อยนิดนึงนะ ดับรถด้วยนะถ้าจะไปอ่ะ แขนมันไม่หายดีเลยนะ ในเรื่องที่มึงต้องระวังพี่กูมากที่สุด ก็คือเรื่องช้อปปิ้ง พี่กูนะ เป็นนักเอฟมือหนึ่งท็อปสเปนเดอร์แบบฉ่ำมึงต้องคอยระวัง ไม่ให้พี่กูอะหลุดเข้าไปในตลาดเด็ดขาด ไม่ทันละข้ามไม่ทันละเธอบอกช้าไปนิดนึง เอาน้ำเต้าหู้ไม่ใส่น้ำตาล1ที่กลับบ้านครับนอนไหม ผมเบาหวานครับ งั้นขอไม่หวาน2กลับบ้านครับ ตีกันแต่เริ่ม งั้นผมไม่เอาแล้วครับ เฮ้ย งั้นเอาหวานน้อยแทนกินหวานมากมันไม่ดี ลำคาญกันลำคาญกันมีการเป็นหมอ งั้นเอาไม่หวาน1หวานน้อย1ครับกลับบ้าน 20 บาทจ้า ไม่มีเงินสดอีก มีแต่สแกนอีก ขอบคุณครับ เด็กคนไม่มี ชอบไหมจ๊ะ หวานเจี๊ยบเลยจ้า เอาครับ แต่งตัวเหมือนกันเลยอ่ะ เป็นแฟนกันหรือเปล่าจ๊ะ ป้าสาววาย นี่แหละสาววายสายลับสาววายแม่ค้าเขาแต่งชุดมาทำบุญก็ได้ป้าชุด ผู้ชาย ขาว ผ เหมื ม อน บอก กัน ให้คุณเปลี่ยนแล้วนะ ผมเอากระเป๋ามาใบเดียว คนเปลี่ยนมันต้องเป็นคุณนะครับ 300จ้ะ ยังไม่ถึงบ้านเลยตีกันไม่หยุด พอดีเลย ขอบคุณครับ ขอบใจนะจ๊ะ เสร็จแล้ว ไปได้ยัง เฮ้ยขออีกร้านหนึ่ง เธอต้องเข้าใจนะไปบ้านเธอมันไม่มีอะไรกินเลยฉันว่าตู้เย็นเธอต้องโล่ง สวัสดีครับ เชิญครับ เป็นหมอฮะแผ่นแปะไข้แผ่นแปะเคย บ้านกูมีกล่องยาปะ ไม่รู้เหมือนกันนะ ไม่เคยซื้ออะ นั่นนะเขาเรียกว่าไม่มี โอ้โห นี่ไปหลบภัยหรือไปตั้งศูนย์อนามัยอะคนไปเยอะขนาดเนี้ยอยู่กันแค่2 คนเอง ซื้อถุงยางว่ะ อุ๊ย รับไหมครับ รับเท่านี้ครับ เอาเท่านี้พี่ ทั้งหมด780 บาท หมดสแกนได้จ้ะพอจะเงินสดบ้าหรือเปล่าหมอ คนแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับ โอ้ยผ้าห่มหนูอินอยากซื้อแล้วเนี่ย ไอ้ทับกูเตือนมึงอย่างหนึ่งเลยนะ เรื่อง อย่าไปหลงรักน้องเขานะเว้ย ไม่ทันแล้ว อะ แห ไร ละ ของมึง กูรู้นะ สเปคมึงอะนุ่มๆ ฟูๆ สู้มือหมอ ไอสัตว์ จะไปไหนก็ไปไป ทุกคนรู้หมดเลยนะว่าเนี่ยสเปค นุ่มๆฟู นุ่มๆ ฟู ๆฟูไหม สู้ ล่ะ มือหมอ โอ้ยฟูมาก นุ่มมาก แก้มเนี่ยน่าจะนุ่มมาก
อ้ยเดอะฟูลวันนี้ ตรงตัวค่ะ ออกมาจนภัย ไปทริป ไปช็อตทริป ไปช็อตทริป ไปเที่ยวบนเขา สวย โค มา ต ก รสวย คุณยืมมือถือคุณหน่อยดิ ผมจะถ่ายรูป ไม่อ่ะ คุณห้ามใช้มือถือ แต่ไอ้ดาวฝากอันนี้มาให้อ่ะ ไหน คือเป็นคนชอบช็อป คุณ คุณ ไม่ จะไปกดเงินสด ตื่ เผื่อ น ไว้ เต้นเลยเหรอ เย ขนา อะ ดเนี้ย ไม่อ่ะ ผมไม่ชอบพระอาทิตย์ตกอ่ะ คุณขนของลงด้วยนะ ผมเจ็บมือ อย่างเงี้ยมือเจ็บนะ ไม่ชอบพระอาทิตย์ตก บ้านสวย สะอาดดีนะ มีคนอยู่อ่ะคุณ ไม่มีอ่ะ แต่ฝากคุณแกไว้เอาช่วยดูแล ไม่กลัว คนที่นี่เขาไว้ใจได้หมดนะ รวมฉันด้วยไหม ไม่ต้องเชื่อหรอก เพราะคุณไม่เคยเชื่ออะไรอยู่แล้วนี่ แล้วของเนี่ยไว้ไหน ตามมา สู้มือหมอมาก นี่ห้องนอนคุณนะ โอเค อ่ะ หน้าชนหน้า ทำตัวตามสบายได้เลยนะ แล้วก็บางคนยังอยู่ อีกอย่างหนึ่งอย่ายุ่งกับของผม เข้าใจ โอเค โอเค น้องน่ารักมากเลยอ่ะ ผมทรงนี้แบบนุ่มฟูอ่ะ น่ารักอ่ะ อย่ายุ่งกับของผมเข้าใจปะ อินมันมีญาติที่ไหนอะอินมันก็มีแค่ดาวนี่แหละ โอ้ยสี่เล่นบทอย่างนี้นี่คือน่าสงสารตลอด เล่นดีและอินมาก กลับมาแล้วนะ เป็นคนเล่นดราม่าดี คนที่อยู่คือคนที่เจ็บที่สุด ผ่านไปกี่ปีก็ยังลืมไม่ได้ เขาผ่านชีวิตวัยเด็กมาได้คนเดียวอะเธอมันแบบ
เดี๋ยวหมอมาดูแลเรื่องการกินแน่ละลงไปถึงผมทำเอง นี่อยากช่วยหรือว่าอยากกินเนี่ย อยากช่วยสิเพราะดูจากสภาพมือคุณแล้วเนี่ย กว่าจะกินได้ของพวกเนี้ย อย่าบอกนะว่าต้องป้อนด้ว พู ย ดงี้ก็อยากกินเลยดีกว่า คุณมีผักไหม ทำไมอ่ะ นี่ไงผัก โอ้ย โอเค หลังจากวันพรุ่งนี้เป็นต้นไป ผมดูแลเรื่องอาหารเอง แล้วจะกินได้ปะ เดี๋ยวก็รู้ เป็นหมอโภชนาการสุดๆ ไม่แบ่งด้วย โอ้ ตีกันตลอดเวลามาก เดี๋ยวผมไปล้างจานให้ ดีเลย ผมไม่ชอบล้างจาน ไม่ชอบทำงานบ้าน แถมมือยังเจ็บอยู่ด้วย เจ็บมากไม่เจ็บมากนะ ตอนกินไม่เห็นจะเจ็บเลย ผมตัดสินใจแล้ว ว่าจะให้คุณช่วยทำทุกอย่างไปเลย แทนค่าเช่าบ้าน แล้วก็ค่าเจ็บตัวของผม เดี๋ยว นี่ที่หลบภัยหรือโรงงานนรก ตามสบายนะ ผมไปอาบน้ำนะ เดี๋ยว คุณเพิ่งกินอิ่ม อย่าเพิ่งอาบ ระบบย่อยจะไม่ดี เห็นไหมปวดท้องเลยไปกินอิ่มไปอาบน้ เป็นไง ท้องอืด ผมบอกคุณแล้วว่ากินอิ่มเนี่ย ร่างกายมันต้องอบอุ่น เพื่อจะได้ย่อยอาหาร ไม่ใช่ไปอาบน้ำเย็นๆแบบนี้ อยู่กัน2 คนจะเป็นเลยนักหนา ยังต้องตั้งศูนย์อนามัยไหม นี่แล้วเนี่ยหัวก็เปียกไปเป่าผมเลย ำอ่ะ ผมนึกว่าพ่อผมตายไปแล้วสิ พูดเหรอวะได้พ่อมาอีกคนนึง จะพูดอยู่พอดีน้องตกมุกซะก่อน หลบดิ จะไปเป่าพัดลมในห้อง เธอไม่ใช่ได้คนงานมาช่วยที่บ้านจ้ะเธอได้ อยา พ่อก ได้ บ้าน เพิ่ จ้ะ มไง ไม่ได้เอาไดมา ผมเอามา ลงไปที่ห้อง เปิดประตู มองไปทางซ้าย ปวด อยู่ห หัว น้าศพ ก็คือไม่พกอะไรมาเลยอุ๊ยอ๋อเขาเป็นคนชอบห้องน้ำเปียก ทำไมพื้นห้องน้ำมันเปียกขนาดนี้วะ มันถึงได้เรียกว่าห้องน้ำไง จบงานนี้รักกันชัวร์เพราะเนิร์ดโคตรเลยวะ
ว้ายตายแล้ว ขาวมัวโอโม สบายไปปะ ก็บอกให้ทำตัวตามสบายไม่ใช่เหรอ ได้ถอดเสื้อบนดอยหน้าหนาวอะเดี๋ยวรู้เลย เดี๋ยว อย่าใกล้อย่าชิดกว่านี้ ไม่ยั่วสิ อย่ายั่วนะพอแงแม่งอนไหมหมอดูอะไรอ่ะ ดูผมเหรอ เป่าผมไงเนี่ยฮะหัวยังแฉะอยู่เลยนุ่นไปเป่าผมใหม่ไป โอ้เดี๋ยวมันก็แห้งเนี่ย แห้ง ได้ หัวเปียกบนดอยหน้าหนาวเนี่ย เดี๋ยวรู้เลย เออ หัวเปียกบนดอยหน้าหนาวเดี๋ยวรู้เลย น่ารักเนาะเขาน่ารักเนาะเธอ อ่ะเป็นไข้แล้วฉันว่า เดี๋ยวรู้เลย รู้เลย หลบเลย อายเลย ถ้าจะเข้ามาสมน้ำหน้าก็ไม่ต้องนะ ผมมาข้าวต้มกับยามาให้ ดูแลดีอ่ะ ป้อนด้วย โอ้ยตายละ ไม่เกินอาทิตย์หนึ่งหลอกรักกันแล้ว ฉันว่าทรงเนี้ยตีกันวันแรก อ่ะไม่ต้องเป่าแล้วมั้ง น่ารักอ่ะ หิว นี่คุณกินแบบนี้ทุกเช้าเลยเหรอ ผมแค่อยากให้คุณได้สารอาหารดีๆบ้าง นุ่มๆ ฟู อืม ๆ น่ารักไหม เดี๋ยวกินเสร็จแล้วเนี่ย ผมถอดผ้าให้นะ อะไรนะ หมายถึงผ้าพันข้อมือ เป็นเด็กเป็นเล็กเนี่ยคิดอะไร สาบานว่าไม่คิด เธอพูดเห็นเขาเธอพูดกับเขาอย่างนั้นได้ไง เดี๋ยวเขาคิดจริงขึ้นมาซวยนะจ๊ะ เอามา เดี๋ยวผมกินเอง หายเจ็บหรอก ไหวอยู่ หมอก็คือสู้มาก โอ้ยตายแล้ว จะมองอีกนานไหม มันจะไอ้นั่นนะ มวลเขินมันเยอะมากอีทีนี้ ดูแลดีอ่ะ หมอบวกน้ำพยาบาล บวกพ่อบ้าน บวกอย่างอื่นยังบวกอย่างอื่นยังไม่ต้องบวกแล้วกันเอาแค่นี้ครับนุ่มๆ ฟูๆ ลองขยับข้อมือดู จะได้รู้ว่าเจ็บอยู่ไหม ยังเสียวๆอยู่อ่ะ อย่าใช้คำแบบนั้น อย่าใช้คำแบบนั้น ลามกเหมือนกันนะเราอ่ะ จะบ้าเหรอ ไม่ได้หมายถึงแบบนั้น
ไม่ได้หมายถึงแล้วมองทำไม มึงก็อย่าไปขยับมันเยอะ จะให้พันไว้ก่อนไหมอะจะได้ระวังมากขึ้น ไม่เอาอะรำคาญ รำคาญผ้าพันแผลเหรอ รำคาญหมอ มันต้องเข้ากันแล้วแหละ สู้มือดิ สู้ อยู่ด้วยกันน่าจะสนุก นุ่มฟูนุ่มฟูดูสู้มือดี สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ เชียร์มวยมันมาก ผู้ใหญ่ป้าเพียนสวัสดีครับป้าเพียน หนูอิน โอ้ตายแล้ว นี่ โอ้ยแต่เมื่อไหร่เนี่ย ฮะ เมื่อคืนครับ มาเข้ามาก่อนมา ซื้ออะไรมาเยอะแยะไปหมดเลย ผู้ใหญ่กับข้าวหอมไม่อยู่แล้วครับ ผู้ใหญ่ลงสวนช่วยชาวบ้านอยู่นะเข้าหอมไปโรงเรียน นี่อิน รออยู่เจอน้องหน่อยสิ น้องบ่นคิดถึงพี่อินทุกวันเลยอ่ะ อินว่าเดี๋ยวอินกลับมาใหม่ดีกว่าครับ แล้วนี่วันทำบุญครบรอบพ่อแม่น่ะ จะให้ป้าจัดการอาหารถวายพระให้เหมือนเดิมไหม ผมรบกวนป้าเพียนด้วยนะครับ นี่สบายมาก รบกวนอะไรกัน นี่ไหนๆก็กลับมาแล้วรอบนี้อยู่นานๆหน่อยสิ เรียนจบแล้วไม่ใช่เหรอกินอะไรมาแล้วยังไปกินก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวป้าทำก๋วยเตี๋ยวให้กินมานี่เลยมากิน เจ็บมือ ป้าเพียรครับ เจ็บมือ อินจะขอตัวกลับก่อนนะครับ รอบนี้มาแปลกปกติไม่เคยขาดป้าเลยนะ หรือว่ามีใครรออยู่แซวเล่นน่ะไปเถอะจะไปทำธุระที่ไหนก็ไป เดี๋ยวมาเจอกัน ครับผม จ้ะ เจอกันครับป้าเพียน ค่ะเดี๋ยวเจอกันไปอะไรนะจ๊ะ แล้วเห็นนี่เป็นแวมไพร์นะ อยู่มาหลายร้อยปีละ โทษที คนละเรื่อง หลานมาเอาอะไรเอาไปอีกแล้วเอาตามนะ หายเจ็บข้อมือคือล้วงกระเป๋าเลย คุณ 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 โอ้ยชอบมุมกล้องมากเลยอ่ะ ถ่ายลองเทคแล้วดันเข้าอีก คุณ นี่กล้องยังไม่หยุดถ่ายนะ ลองเทคกับ follow ตาม คุณ คุณ ว่าไงคุณ มีอะไร คุณหายไปไหนมา อ๋อ ผมไปเดินเล่นรอบบ้านมาเฉย ก็บ้าเหรอ คิดว่ามาพักร้อนหรือไง เมื่อไหร่จะเข้าใจว่าตัวเองอะไรอยู่วะ เฮ้ย ใจเย็น นี่ผมแค่ไปเดินรอบบ้านเองอย่าเวอร์ได้เปล่า พี่หยุดคิดถึงแต่ตัวเองได้ปะถ้าคุณเกิดเป็นอะไรขึ้นมาผมจะบอกไอ้ดาวว่าไง มันก็ไม่ใช่เรื่องของคุณปะ กลับมาเรื่องเดิม กลับมาเรื่องเดิม ตามสบายเลย อยากไปตายที่ไหนก็ไป กูเป็นห่วงพี่ทับว่ะมึง ถ้าพี่ทับเป็นอะไรขึ้นมา บ้านกูพังแน่ๆ แม่ฝากพี่ทับด้วยนะลูกนะฝากพี่ทับด้วย แบกความหวังทุกคนไว้เนี่ย ครับแม่ เข้าใจน้องนะเปิดดวงพี่เขาหน่อยเร็ว The Fool ไม่ชอบใจ มันแปลว่าความประมาท มันมีโอกาสที่จะพลาด มันมีโอกาสที่จะเห็นไหม มันคือมองฟ้าแต่ขากำลังจะเดินก้าวไปมันมีโอกาสตกหน้าผาได้ ผ
อาจเกิดจากเรื่องที่มันเกิดจากความประมาทเลินเล่อได้งอไว้ทำให้งอด้วยการทำอาหารให้กินนี่แหละฉันว่ามันเป็นสไตล์การง้อแบบคนปากหนักกันเดี๋ยวเข้าใจปะผมไม่ต้องขอโทษ ผมเองก็ผิดเหมือนกัน ผมจะขอซอส สไตล์คนขี้งอนแบบนี้นะชอบอะไรปะเราต้องเป็นคนงอเองเนาะทั้งที่เราเป็นคนไปโกรธเขาก่อนนะเป็นคนไปโมโหเขาก่อนไปงอนเขาก่อนเราต้องมางอเองอุ้ยยิ้มหน่อยผมขอโทษจริงๆ ผมยังไม่ชินอะ ขอโทษเหมือนกัน ที่พูดแรงไปอ่ะ ห่วงเหรอ ปล่อยเบลขยับหัว งั้นหลังจากเรากินเสร็จเนี่ย เรามาตั้งกฎกัน ไม่งั้นผมว่าเราน่าจะฆ่ากันตายเองก่อน ดีเหมือนกัน โอ้โหโคตรให้เดอะฟูลเลยจะคือเดอะฟูลเป็นความไร้กฎนะความไม่ค่อยมีกฎระเบียบเท่าไหร่ผมอยากให้คุณเข้าใจว่าคุณมาที่นี่เพราะมีอันตราย อยากให้ระวังตัวให้มากกว่านี้ โอเค ติ๊กด้วยดิผมอยู่คนเดียวมานาน อาจจะยังไม่ชินกับการมีคนมาอยู่ด้วย แล้วผมต้องทำไง อย่าบ่น เฮ้ยเขาเรียกเตือนไหมคุณ ก็นั่นเลย อย่าบ่น ผมไม่ชอบพื้นห้องน้ำเปียก แม้แต่นิดเดียว โอเค ผมไม่ชอบให้ใครมายุ่งกับของผม โอเค อันนี้สำคัญที่สุดเลย อาหารทุกอย่างต่อจากนี้ ผมเป็นคนดูแลทั้งหมด แล้วโอ้ล้างจานต้องล้างปะ คนกินก็ต้องล้างเองสิ หน้ามือโอ้ยหน้าเป็นมองมื เจ็บมื อ อเยอะเลย โอเค เป็นคุณเจ็บมืออยู่ ผมล้างให้ก็ได้ เอาจริงๆนะ ผมทำงานบ้านให้หมดเลยก็ได้คุณ ผมชอบทำงานบ้านอยู่แล้ว เขียนเลยทำไมมันโดนหลอกใช้เนี่ยวะโอ้ยคิดมากนะ มีอีกไหม ทนนี้แหละจะถูกจะผิด
กวนไหมโอ้ยสู้มือจริง นี่มันต้องรับเบอร์นี้เลยเหรอวะ ปลอดภัยไว้ก่อนไว้ย แล้วไหนอะที่จะให้กูดูอะมึงไปได้มาได้ไงวะ แม่บ้านคุณทาราเข้ามาให้ เขาสงสารเจ้านายเขา ๆคือการจ่ายยาไดออกซินให้คุณทารา แล้วตอนนี้ไอ้กสิดิตมันทำอะไรอยู่วะ มึงได้ข่าวมันบ้างปะ ตั้งแต่มันรู้ว่าไอ้ทัพไปสิงคโปร์มันก็ส่งคนตามไป แล้วมึงทำไงต่อวะ ก็ไม่ทำอะไร เก็บหลักฐานต่อไปเรื่อยๆ ปล่อยมันดิ้นไป อย่างนี้ไอ้ทัพก็ไม่ได้ไปสิงคโปร์ดิ นี่มึงไม่ไว้ใจกูเหรอวะ ไม่ใช่ แต่เรื่องคดีอ่ะ มันต้องการคนที่ไม่เกี่ยวออกไปก่อน อ๋อ กูคือคนที่ไม่เกี่ยว คู่นี้จะเร็วกว่าคู่แรกไม่ได้นะจ๊ะ กูห่วงมึง กูเป็นห่วงมึง และไม่อยากให้มายุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ มันอันตรายเว้ย จีน้องเซฟตัวเล็กกว่ากี่เซนนะ4-5 เซนทีวีไม่เคยดูได้ฉันว่าบ้านแบบนี้มือถือก็เล่นไม่ได้ ทีวีก็ดูไม่ได้ว้ายของพ่อเขาด้วยอ่ะ เฮ้ยนอนอะไรอ่ะ เก้าอี้มันจะพังผมจะซ่อม บอกแล้วใช่ไหมว่าอย่ายุ่งต่างคนต่างอยู่ไม่ได้เหรอ เฮ้ยอิน ไม่คุณไม่ยุ่งทุกเรื่องเลยวะ นี่ผมแค่ซ่อมเก้าอี้นะเว้ย มันของคุณเลยผมขอให้คุณซ่อมปะผมบอกแล้วใช่ปะว่าอย่ายุ่งกับของผม ก็ของมันจะพัง ก็ปล่อยให้แม่งทำดีวะของทุกอย่างที่บ้านเนี้ยแม่งก็พังหมดทุกอย่างอยู่แล้วอ่ะ ก็ของมันจะพังหรือจะซ่อมให้ คิดว่ามันง่ายเหรอวะที่ต้องกลับมาที่เนี่ยไหนอะสัญญาที่เคยทำไว้อะทำแล้วทำไมยังล้ำเส้นกันอีกวะเล่นดีมาก ไม่เสื่อมด้วยป่าวะ ไอ้น้องก็เป็นคนอารมณ์แรงมาก โอ้ยจะบ้าตายนี่น้องก็อารมณ์แรงมาก เดี๋ยวมูลสุดๆ จริงๆ โอ้โห ประตูก็เจ๊งอ่ะหมอก็ไม่อยู่แล้วฉันว่า หมอก็ไปตายที่ไหนก็หมอก็ไปตายดีกว่าฉันว่าสไตล์ความคิดหมอนะ ดาว พี่อยู่ที่นี่ไม่ได้แล้วนะ พี่ทับไปทำอะไรอินอะแค่ที่มันต้องกลับบ้านนั้นทุกปี ก็ยากมากสำหรับมันแล้วนะพี่ทับ บ้านที่เคยมีพ่อแม่มันอยู่ แต่ว่าตอนนี้ไม่เหลือใครเลยอะทุกครั้งที่มันกลับไปบ้านนั้นน่ะ มันจะหายจากเพื่อนไปเลยตั้งหลายวันกว่าจะติดต่อได้อีก
พี่ทัพแม่ไม่รู้นะว่าเกิดอะไรขึ้น แต่การสูญเสียของน้องมันไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะครับ พี่ทัพเป็นหมอ พี่ทัพน่าจะรู้ดีที่สุดนะลูก น้องอินน่ะน่าสงสารนะ บางทีการที่พี่ทัพอยู่ด้วยอาจจะดีกว่าก็ได้ ถึงน้องเขาจะไม่ได้แสดงออกว่าเธอ แล้วประตูก็พังนะว่าเธอไม่เคยซ่อมเลย แล้วมือก็เจ็บอีก โอ้ย พี่ทับไปยุ่งอะไรกับข้าวของไอ้อินมันหรือเปล่า มันไม่ชอบให้คนไปยุ่งกับของของมันนะ หรือพี่ทัพไปซ่อมอะไรที่เป็นของพ่อแม่น้องเขาหรือเปล่าลูก เล่นดีทั้งคู่เลยอ่ะ โอ้ยปีนี้เขาจะเอารางวัลกันอีกเรื่องใช่ไหมเนี่ยนะทวายไลท์ไม่พอใช่ไหม โอ้ยจะบ้า แล้วเขาเปิดประตูออกมารับฉากนี้ฉันว่า เข้ามากอด โอ้ย ตอนที่ตาไร้แววฟ้าช่วงเวลามักมามีทันตาแต่หากมีเธอเรื่อยไปหนักแค่ไหนก็ไม่กลัวห่างแต่ตัว เพลงใหม่ หัวใจยิ่งใกล้เธอแค่อยู่ด้วยกัน หนูจะปฏิเสธคนทั้งโลกไม่ได้แล้วลูก เท่านั้นไม่เพื่อฉันเรื่องนั้นคงมีต้องการ ขอโทษจริง ใกล้เธอได้เจอแค่เกินฝันไม่ว่าจะไกลแค่ไหนจะกลับมาเจอเรื่อยไปเพราะโลกนี้มีเธอแค่คนเดียวแค่อยู่เพื่อกันหน้ากันก็เท่านั้น ลองด้วยกันนะเพลงเนี้ย ข้างฉันทุกวันก็พอ ผมขอโทษนะที่ล้ำเส้น แล้วก็ขอโทษด้วย ที่ทำให้คุณต้องเจ็บตัวอีก ทั้งนั้นที่ควรจะหายตั้งนานแล้ว ต่อจากนี้ ผมจะไม่ยุ่งวุ่นวายอะไรคุณอีก ผมสัญญา คุณช่วยซ่อมให้เสร็จได้ไหม อะไรนะ เก้าอี้ตัวนั้นนะ เริ่มอ่อนลงแล้ว ช่วยซ่อมให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหม ประตูก็พัง ช่วยซ่อมด้วยได้ไหม คุณเคยคุยกับหมอบ้างไหมเรื่อง จะบอกน้องเป็นเด็กมีปมเหรอ เรื่องครอบครัว เรื่องภาวะจิตใจ ไม่เคย ผมว่าคุณไปคุยสักครั้งก็ดีนะ เรื่องที่คุณเจอมาเนี่ย ไม่ใช่เรื่องเล็กๆเลย คุณเป็นหมออะไรอะ critical care critical care รักษาอะไร เคสวิกฤตทั้งหมดอะ ไม่เครียดเลยเหรอ เครียดดิ เครียดจะตาย ค
คุณก็เลยเฉยๆกับเรื่องความตายอย่างนี้เหรอเฮ้ยมันไม่มีใครเฉยกับความตายได้หรอกคุณ แต่ผมแค่ต้องมองให้เป็นเรื่องปกติอะไม่งั้นผมเองก็อยู่ไม่ได้เหมือนกัน คุณเล่นกีตาร์ด้วยเหรอ เคยเล่นนะตอนนี้เล่นไม่เป็นแล้ว ไม่จริงอะ เคยเล่นก็ต้องเล่นเป็น ผมว่าคุณเล่นเป็น เก่งแล้วด้วย คุณรักกีตาร์มากเลยนะ เพราะดูจากในห้องเนี่ย มีแต่รูปคุณถือกีตาร์ทั้งนั้นเลย ใช่ไหมล่ะ แม่ชอบอะแม่ชอบให้เล่นให้ฟังเก้าอี้ตัวเนี้ยก็เป็นเก้าอี้ตัวโปรดของพ่อกับแม่ อินรู้ไหมว่าสิ่งที่เจ็บปวดที่สุดของการเป็นหมอคืออะไร คือการที่เราต้องยอมรับให้ได้ว่าเรื่องที่ร้ายๆเนี่ย ก็สามารถเกิดกับคนที่ดีได้เหมือนกัน ถึงเราจะรู้นะว่ามันโคตรไม่แฟร์เลย แต่มันคือเรื่องจริงว่ะ การสูญเสียคนในครอบครัวก็เหมือนกัน ถึงมันจะเป็นเรื่องใหญ่ก็จริงนะ แต่ผมเชื่อว่ามันไม่ใช่ความผิดใครเลย ไม่อะมันเป็นความผิดผมจริงอะ อิน ผมไม่รู้นะว่าคุณไปเจอเรื่องอะไรมาบ้างเนี่ยแต่ผมเชื่ออยู่อย่างหนึ่งคุณไม่ได้ผิดอะไรเลยเว้ย แล้วผมก็ไม่รู้ด้วยว่าคุณมีความทรงจำอะไรกับกีตาร์หรือว่าเก้าอี้ตัวเนี้ยแต่อย่าไปโกรธมันเลย อย่าไปมองว่ามันเป็นเครื่องหมายของความเศร้าเลยนะ คนเขียนบทดีมากเลย ไม่แปลกที่แบบ เสร็จละ ทำมาตาลดามา เปลี่ยนจากเก้าอี้ความเศร้าเป็นเก้าอี้ความอบอุ่นสิ เขาเตือนอยู่ว่าอย่าไม่อยากยุ่งกับของเขาอุตส่าห์ไปรักษาสัญญา
ริ่มแคร์กันละโอ้ยชอบจังเลยห้องน้ำว่างแล้วนะ โอเค คือผมยืมไดหน่อยดิ เอาสิวางอยู่ที่เดิมอะ ต้องเหลือบไปเห็นกีตาร์แน่เลยหรือเปล่าอุ๊ยขอเป่าด้วยกันเหรอไว้ตายแล้ว โอ้ยนุ่มๆฟูๆไหมล่ะ ผมยังเปียกอยู่เลย เกาหัวน้องยีน้องหวันไหวนะอ้าวโอ้ยตายละมีคนมาเป่าผมให้อีกไม่เกิน2 ตอนเธอรักที่ทับฟ้าหมดใจแน่นอนอินทูเนี่ยแอบเห็นกีตาร์อีก ฉันว่าพลาสเตอร์อ่ะ มีขายแน่นอนเลยอ่ะ อุ้ย เต็มหน้าเลย ขอบคุณนะ เรียกพี่ได้แล้วมั้ง ไม่ได้สนิทอ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่สนิทเอง มันสู้ เราต้องสู้ จะจีบเขาต้องสู้ เดี๋ยว อะไรอีก วันนี้นะ อิน ได้อยู่ใกล้เธอ เรียกกินเลยนะจ๊ะอุ้ยมาแปลก ความอบอุ่นนี้จะทำให้เธอซ่อมความบาดแผลในใจเธอได้หรือเปล่า จะเรื่อยไปเพราะโลกนี้มีเธอแค่คนเดียว ตาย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  แค่อยู่เพื่อกันและกันก็เท่านั้นอยู่ข้างข้างฉัน ทุกวันก็พอ อีพีนี้เลิศอุ๊ย เชี่ยพี่ทับบอกแล้วไงมันร้องมันเสีย โทษ มันลืมอ่ะ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เรียกว่าอะไรนะ พี่ทับ เรียกว่าบ้าอะไรอ่ะ เห็นอยู่ว่า เฮ้ย ก็เมื่อกี้เรียกพี่ไม่ใช่เหรอ ใช่เวลาไหมเนี่ย เดี๋ยวพี่ซ่อมล็อกประตูให้ ซ่อมเก่งจังวะ หรือจะไม่ซ่อม ซ่อม พูดดี ซ่อมครับ ๆ ดีมาก นี่คุณดินครับ ผมเป็นหมอนะ ร่างกายมนุษย์เนี่ยถือเป็นเรื่องธรรมชาติมากสำหรับผม จะออกได้ยัง แต่กับคนที่ตัวเองชอบมันไม่ธรรมชาติหรอก คุณหมอ ตายแล้วเขาเห็นหมดแล้วว่าน้องอินทำไงดีอ่ะเขาเห็นอินน้อยแล้วว่าแล้วหมอมาพั่มเพออะไรอยู่ในหน้าห้อง หยุดยิ้มได้ยัง อุ๊ยมันรู้ โคตรมันรู้ว่าฉัน ยิ้มบ้าเลยล่ะ ยิ้มอยู่ เราหยุดยิ้มได้ยังโอ๊ยเหยินกันหมดแล้วเนี่ยโอ๊ย
โอ้ยหยุดยิ้มได้ยังหยุดยิ้มได้ยังคนดูหยุดยิ้มได้ยัง ทำไงดี ไม่ เฮ้ยทำไมขี้งกจังอ่ะ ถ้าเบื่อมากก็อ่านหนังสือไหมล่ะ อร่อย อะไรนะ อร่อยก็ได้ นั่นแหละต้องทำข้อตกลงกันก่อน ว่ามา ไม่ต้องคิดจะไปปรับทัศนคติใครทั้งนั้น ชาวบ้านเขาทำพิธีแกว่งข้าวถามผีอ่ะ ทำไมไม่ถามหมอวะ แล้วนี่เป็นไผมานี่อ่ะ หายแล้ว ที่พี่มาที่เนี่ยก็เพราะฝันอินไม่ใช่เหรอ แล้วฝันของอินเนี่ยมันก็ผ่านมาแล้ว แต่ผมฝันใหม่แล้ว ผมไม่รู้ว่าจะช่วยคุณทันไหม คือตอนจบนะ ตอนแบบว่า end credit นะฉากแต่ละฉากยังไม่มาเลยเธอ แล้วมันหวานหมดเลย โอ้ยตายนะครับผม เฮ้ย EP นี้ เดี๋ยวค่อยขอเลือกยกเรื่องไพ่ไว้หลังสุดแล้วกันเนาะ ขอพูดมวล EP นี้ก่อน เธอมันเป็นมวลแบบฟิลแบบคนเขียนบทนี่คือแบบฟิลมาตลาดา คือบทพูดทุกอย่างอ่ะมันมี powerful ของมันมากๆแล้วมันแบบมันดีมากๆนะครับผมเอางี้ก่อนนะครับผมต้องเข้าใจก่อนว่าจริงๆนะเราต้องดูแบบเข้าใจทุกตัวละครนิดนึงเนาะ EP นี้มันคือ2คนอ่ะมาอยู่ในบ้านเดียวกันซึ่งไม่เคยอยู่ด้วยกันมาก่อนเลยไม่เคยใช้ชีวิตร่วมกันมาก่อนเลยมันยากนะฮะคนที่ไม่เคยใช้ชีวิตร่วมกันต้องมาอยู่ด้วยกันเนี่ยมันก็ต้องมีการตั้งกฎเนาะจริงๆพี่ค่อนข้างจะยอมน้องประมาณหนึ่งแล้วแต่พอพี่ต้องมาอยู่ตรงนี้เนี่ยเหมือนพี่ก็จะสงสัยมี question เราเป็นหมอเนาะชอบตั้งคำถามก็จะมี question กับทุกๆอย่างว่าทำไมนั่นเป็นอย่างนี้ทำไมนั่นเป็นอย่างนั้นอย่างนี้โดยที่ไม่ได้ถามเจ้าตัวเพราะถามไม่ได้ไงเลยใช้การสังเกตว่าเจ้าตัวทำอะไรนู่นนี่นั่นนะฮะอยากจะเข้าไปช่วยเห็นเขามือเจ็บนะครับเห็นเขาทำอาหารไม่ได้ก็เข้าไปช่วยทำเห็นเขามือเจ็บก็เข้าไปช่วยยกของทำนู่นทำนี่ให้นะฮะแต่สุดท้ายมันก็จะมีจุดที่มันไม่ลงรอยกันแหละมันเป็นจุดที่มันไม่เหมือนกันคนมันอยู่ต่างกันใช้ชีวิตกันมาก่อนมาอยู่ด้วยกันมันอยู่ด้วยกันไม่ได้อยู่แล้วนี่มีแฟนมาหลายคนมากโอ้โหปรับตัวเยอะมากปรับตัวจนวันเนี้ยทุกวันเนี้ยรู้สึกแบบไม่อยากมีแฟนแล้วคืออยากอยู่กับตัวเองแล้วอะขี้เกียจปรับตัวมันก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันความรู้สึกคือการปรับตัวเข้ากับใครสักคนหนึ่งมันไม่ได้ง่ายนะครับผมการทำให้ห้องน้ำไม่แห้งกับห้องน้ำเปียกนี่โคตรจะยากเลยนะคนที่ชอบห้องน้ำเปียกกับคนที่ชอบห้องน้ำแห้งนี่มันอยู่คนละโลกมากคือไลฟ์สไตล์มันตรงกันยากมากแล้วมันจะให้อยู่ตรงกันมันยากมากๆแต่การที่เราจะยอมอีกคนหนึ่งอะหมายความว่าเราต้องรู้สึกว่าเราเป็นส่วนหนึ่งกับเขาเราต้องรู้สึกว่าเราอยู่กับเขาแล้วมันต้องแชร์เบเนฟิตอะไรบางอย่างร่วมกันหรือมันแชร์ความรู้สึกร่วมกันหรือมันอีกคำหนึ่งก็คือการแคร์อีกคนหนึ่งแหละฮะซึ่ง EP เนี่ยมันคือ process หรือกระบวนการที่เกิดจากการไม่เข้าใจกันมาสู่คนที่เริ่มจะแคร์กันมากขึ้นไอเนี้ยมันเป็นรอยต่อนะครับผมการที่คนเนี่ยมันมีจุดสำคัญมากๆอย่างจุดหนึ่งก็คือจุดเขาเรียกว่าจุด turning point คนเราจะผ่านจุดนี้ไปไม่ได้เพราะผ่านจุดนี้ก็จะเลิกกันแยกกันไปต่อไม่ได้แม้กระทั่งเป็นเพื่อนหรือเป็นแฟนก็คล้ายๆกันจุดสำคัญของจุดนี้มันคือการที่ในซีรีส์อะคือตอนที่หมอทับฟ้าไม่ไหวละฉันโดนน้องตวาดใส่อีกแล้วน้องฉีกสัญญาโยนใส่หน้ามันคือจุดที่ทับฟ้ารู้สึกว่ากูต้องไปละกูต้องออกละฉันต้องกลับบ้านแต่พอได้คุยกับคนอื่นแม่น้องคือความคิดของคนที่สนิทและความคิดของผู้หญิงมันจะมีความอิโมชันอลบางอย่างอยู่และเขาจะเข้าใจความอารมณ์ความรู้สึกมากกว่าต้องเข้าใจก่อนว่าหมอทับเป็นหมอ critical care สิ่งที่เขาพูดว่าซีรีส์เรื่องนี้คือหมอเห็นความตายมาเยอะแต่หมออ่ะไม่ชินนะกับความตายแต่แค่ต้องเข้าใจกับความตายว่ามันเป็นเรื่องปกติแล้วก็ต้องเข้าใจว่าอะไรต่างๆที่มันไม่ดีมันก็เกิดกับคนดีได้เพราะฉะนั้นพอหมอเขาเข้าใจแบบเนี้ยเขาเข้าใจด้วยหลักเหตุผลมันจะมีความเป็นสัจธรรมหน่อยๆมันจะมีความเป็นการเข้าใจชีวิตแบบหลักธรรมหน่อยๆเพราะฉะนั้นน่ะพอเป็นแบบนี้มันทำให้เขามีความปรงแต่ก็ไม่ได้กลัวไม่รู้สึกว่าสบายใจนะมีความกลัวอยู่แต่ไอความกลัวนั้นน่ะทุกครั้งที่เขาต้องช่วยชีวิตคนๆนึงอ่ะในจังหวะที่อยู่ในห้อง ICU การช่วยได้ช่วยไม่ได้มันคือการที่เห็นคนที่ยืนรออยู่หน้าห้องที่เป็นญาติๆคนไข้อ่ะเสียใจกับสิ่งที่เขาจะทำได้หรือทำไม่ได้ในเวลานี้จะช่วยได้หรือเปล่าในเวลานี้เขาเจอเหตุการณ์แบบนั้นมาเป็นร้อยๆเป็นพันๆครั้งอ่ะสิ่งที่มันเจอคือการที่ว่าเขาอ่ะต้องแบกความคาดหวังของใครสักคนหนึ่งไว้ที่ทำพูดประโยชน์นี้เพราะอะไรเพราะว่า EP เนี่ยความคาดหวังนั้นไม่ได้อยู่กับตัวหมอนะมันถูกยกมาอยู่กับตัวอินทูแบบความคาดหวังของครอบครัวหมอไว้เช่นกันตอนเนี้ยอินทูอ่ะถูกรับหน้าที่นะผมแทนหมอที่กำลังต้องช่วยดูแลหมอทับฟ้าที่มีอาการเหมือนจะอยู่ห้องโคม่าหรือ ICU เพราะพร้อมจะถูกฆ่าตายตลอดเวลาแล้วอินทูต้องรับหน้าที่หมอในการที่ต้องปกปักรักษาฟิลอ่ะมันเหมือนกันเลยฮะ
ตอนที่เขาแบกความหวังของคนมาและอินทูไม่พร้อมที่จะแบกความหวังใครไว้อะมันจะมีแต่ความกลัวเพราะเขาก็ไม่มั่นใจตัวเองเหมือนกันว่าเขาจะดูแลหมอทับฟ้าได้ดีหรือเปล่าแต่ในเดียวกันหมอทับฟ้าผ่านจุดแบบนั้นมาตลอดทั้งชีวิตของการเป็นหมอนั่นคือดูแลผู้ป่วยขั้นวิกฤตผู้ป่วยจะตายไม่ตายการที่หมอเจอแบบนั้นทุกวันน่ะขนาดอินเจอแค่ครั้งเดียวนะกับการที่ต้องดูแลหมออะว่าหมอจะตายไม่ตายอะอินยังจะเป็นบ้าเลยอินเป็นแพนิควิ่งตามหาหมอเวลาหมอไม่อยู่เธอเข้าใจปะถ้าหมออ่ะไม่สามารถจะเข้าใจความเป็นความตายได้อ่ะหมอจะมีความรู้สึกไม่ต่างจากอินตอนนี้เลยแต่หมอเขาผ่านความเห็นแบบนั้นมาทุกครั้งทุกวันจนเขาเข้าใจแล้วไงว่าฉันต้องเข้าใจเรื่องความตายอย่างไรพอเขาเข้าใจปุ๊บเนี่ยมันทำให้เขารู้สึกว่าเขาก็เลยจะเย็นและมีสติกับเรื่องนี้มากกว่าปกติแต่นั่นแหละมันทำให้ตัวเขาก็ไม่ได้แคร์ความตายของตัวเขาเช่นกันมันก็เลยอาจจะเป็นคนที่ขาดอิโมชันนอลไปหน่อยขาดอารมณ์ไปหน่อยเพราะใช้โลจิกมากไปหรือใช้เหตุผลมากไปพอเป็นแบบนั้นเนี่ยจังหวะที่เขาทะเลาะกันบ้านแตกอ่ะเขาไปยุ่งกับของอินเนาะเดี๋ยวพี่แอมขอข้ามไปอธิบายความรู้สึกของอินก่อนการที่ทะเลาะกันบ้านแตกเนี่ยทำไมอินน่ะถึงรู้สึกกับโกรธได้แบบนั้นจากที่ตอนแรกมันก็ดีๆอยู่แล้วมีการเขียนกฎกันน่ารักนะทำไมอินถึงโกรธได้เบอร์นั้นเธอต้องเข้าใจในมุมของอินก่อนอินเนี่ยเป็นคนที่เสียพ่อแม่ไป1เขาโทษตัวเองว่าพ่อแม่ตายเพราะเขาเตือนพ่อแม่ไม่ทันเขาเห็นภาพนิมิตแต่เขาไม่สามารถที่จะบอกหรือเตือนพ่อแม่เขาได้ทันจนพ่อแม่เขาเสียชีวิตนะนั่นคือ1ละที่เขาทำให้เขาโทษตัวเอง2วันที่พ่อแม่เขาเสียมันเกิดจากความที่เขาโทษตัวเองนะแล้วพ่อแม่เขาตายนะแล้วเขาต้องอยู่คนเดียวในบ้านหลังนี้เขาอยู่ไม่ได้ทุกอย่างคือความทรงจำหมดเลยแต่พอเขาใส่ความทรงจำอีกอันนึงเข้าไปคือเขาคือต้นเหตุที่ทำให้พ่อแม่เขาตายพอมันใส่ความทรงจำนี้ลงไปทุกอย่างในบ้านมันไม่ใช่ความทรงจำที่แฮปปี้แล้วสำหรับคนที่เคยสูญเสียใครบางคนไปนะครับผมเรารู้สึกว่าเราจะมองได้2วิวนึงคือเสียใจคิดถึงเขาจังเลยกับอีกวิวนึงคือความคิดถึงนั้นเป็นพลังงานบวกมากเลยว่าทุกอย่างเป็นความทรงจำที่ดีกับฉันหมดเลยตรงนี้ไม่ได้พลังงานบวกตรงนี้เป็นพลังงานบวกคิดถึงเขาก็จริงแต่มันเป็นการคิดถึงในมุมของพลังงานบวกคือโหถ้าพ่ออยู่อย่างนี้เขาก็จะมีความสุขตัวนี้เลยเนาะเรามองที่เป็นภาพสวยงามถ้าแม่อยู่แบบนี้คงจะมีความสุขมากๆเลยเนาะแต่อินไม่ใช่อินมองทุกอย่างว่าฉันเป็นต้นเหตุของความสูญเสียครั้งนี้และเอาทุกอย่างมาแบกไว้กับตัวเองจริงๆเหมือนที่หมอทับฟ้าแนะนำนะครับว่าอินเคยไปหาหมอเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวบ้างไหมมันเป็นปัญหาใหญ่นะไม่ใช่ปัญหาเล็กกับคนบางคนที่ต้องผ่านในช่วงเวลาหัวเรือหัวต่อของชีวิตกับการที่จะขึ้นมหาลัยเป็นเด็กที่ต้องเรียนมหาลัยคือทุกอย่างต้องดูแลตัวเองหมดมันไม่ง่ายกับเด็กคนนึงเลยนะฮะเราต้องมองว่าอินทูเป็นเด็กที่เพิ่งจบใหม่เนาะมันไม่ง่ายจริงๆเพราะฉะนั้นการที่ตัวของอินทูเจอมาแบบนั้นมันหนักมากๆแล้วเวลาเราเจอปัญหาที่มันหนักมากๆกับตัวเองเราจะมีกลไกการป้องกันตัวเองอยู่ฮะร่างกายหรือความคิดของเรานั่นคือเมื่อเราโทษตัวเองจนสุดๆแล้วว่าฉันเป็นต้นเหตุมันร้องไห้จนไม่รู้จะร้องไห้ยังไงแล้วสิ่งที่เราจะป้องกันตัวเองคือเราต้องไปต่อแต่ไปต่อเพราะอะไรไปต่อเพราะอยากจะช่วยเหลือคนอื่นไปต่อเพราะเป็นหมอดูทำนายไปต่อเพราะว่าทำความฝันที่พ่อแม่วางไว้ให้สำเร็จฉันต้องเรียนจบมันต้องไปต่อด้วยพลังงานอะไรบางอย่างที่เป็นพลังงานด้านบวกในการผลักเขาออกไปแต่เขายังมีพลังงานด้านลบหรือความรู้สึกที่มันหม่นหมองใจเก็บเอาไว้อยู่แบบนั้นโดยที่ไม่เคยคลายมันออกไม่เคยลดมันลงไปเลยแต่เขาหาสิ่งหนึ่งทำทดแทนเพื่อให้ลืมสิ่งนี้ไปมันเป็นการป้องกันตัวเองของกลไกทางภาวะจิตใจค่ะพี่ยังไม่ได้เป็นหมอนะแต่พี่รู้สึกว่ามันเป็นปกติของคนมากๆที่เวลาเราสูญเสียอะไรบางอย่างไปอย่างรุนแรงเราจะสร้างภาวะอีกแบบนึงขึ้นมาเพื่ออยู่ตรงข้ามสิ่งนั้นเพื่อหนีออกจากสิ่งนั้นมาทำให้เรามีความผิดปกติทางความรู้สึกบ้างหรือไม่บ้างแหละมีความผิดปกติทางความรู้สึกหรือความคิดของเราในการป้องกันตัวเองสิ่งนั้นมาทำให้อินกลัวไม่อยากใช้กลัวทุกคนกลัวคนรอบข้างไม่อยากสนิทกับใครไม่อยากอยู่คนรอบข้างมีคนสนิทไม่กี่คนเพราะการที่เขาอยู่กับใครสักคนหนึ่งอยู่คนรอบข้างเขาก็รู้สึกว่าเขากำลังต้องดูแลคนนั้นเขารู้สึกว่าเขาไม่อยากจะสูญเสียคนที่เขาสนิทไปอีกแล้วสูญเสียคนที่รักไปอีกแล้วมันจะเป็นกลไกป้องกันตัวเองในการที่จะโปรเทคคนที่ไม่เหมาะสมหรือคนที่เขารู้สึกว่าเขาไม่เปิดรับเข้ามาในชีวิตเขามันทำให้ตัวเขาชินกับความอยู่คนเดียวเพราะว่าเขารู้สึกว่าถ้าเขาอยู่คนเดียวไม่ได้เขาจะมีชีวิตต่อไปไม่ได้เพราะเขาสูญเสียคนที่สำคัญที่สุดของเขาไปหมดแล้วนั่นแหละมันทำให้ตัวเขาปิดกั้นทุกอย่างฮะแล้วเขาก็เก็บทุกอย่างเอาไว้ในก้อนนึงเหมือนเป็นก้อนความทรงจำนั่นคือสตาร์ทบ้านเอาไว้พอบ้านคือพื้นที่ของพ่อแม่ในความทรงจำของเขาพอทุกอย่างมันถูกสตาร์ทไว้มันถูกหยุดเวลาไว้มันเลยไม่แปลกเลยที่ฉากนั้นจะเกิดขึ้นเป็นฉากที่ซีเล่นดีมากๆนั่นคือฉากที่เดินออกมาแล้วจับเก้าอี้เปิด
เอาผ้าคลุมเก้าอี้ออกแล้วก็มองดูรูปพ่อแม่แล้วก็ร้องไห้ว่ากลับบ้านมาแล้วนะคือทุกครั้งที่กลับบ้านมาแล้วอ่ะมันคือการที่กลับมาอยู่กับความทรงจำที่เขาเก็บซ่อนไว้อ่ะคือถ้าคนมัน move on ได้แล้วอ่ะเขาจะรู้สึกว่าไม่ต้องกลับไปบ้านพ่อแม่ก็ได้ทำบุญวันตายพ่อแม่แค่วันละปีละครั้งจบแค่นั้นแต่คนที่เขา move on ไม่ได้มันคือการที่รู้สึกว่าการกลับมาบ้านเนี่ยคือกลับมากอดกลับมาอยู่ในที่เขารู้สึกว่ามันเป็นความทรงจำของฉันที่ฉันเก็บมันเอาไว้ในการเติมพลังงานแต่เป็นพลังงานด้านลบนิดนึงนะเพราะว่ามันถูกดีไซน์มาแบบนั้นว่าฉันเป็นต้นเหตุอะแต่ฉันต้องกลับมาหาเขาฉันต้องกลับมาอยู่ตรงนี้กลับมาทำอะไรบางอย่างกลับมาในที่ที่ฉันเคยอยู่มันเป็นฟีลแบบนั้นมันเลยเก็บเอาไว้มันทำให้บ้านถูกสตาร์ฟเอาไว้ในความทรงจำสิ่งที่อินมันทำมันเลยเหมือนกับว่าทุกปีที่กลับมาขอเก็บตัวเงียบๆไม่ติดต่อใครขออยู่แบบนี้ขออยู่กับสิ่งที่ฉันเคยอยู่ขออยู่กับสิ่งรอบข้างที่ฉันเคยอยู่กับมันตลอดมามีความทรงจำของพ่อแม่อยู่ในนั้นฉันเหมือนฉันได้อยู่กับพ่อแม่อีกครั้งนึงแม้ฉันจะร้องไห้แต่เป็นความทรงจำที่แสนเศร้าก็ตามแต่ฉันรู้สึกฉันมีความสุขที่ฉันรู้สึกว่าฉันได้กลับมายืนอยู่ตรงนี้อาจจะไม่ใช่ความสุขที่แบบในมุมที่คนอื่นมองแต่เป็นความสุขในใจของเขารู้สึกว่าฉันได้เติมเต็มเลยบางอย่างเพราะเขายังเก็บไอ้ก้อนนี้อยู่เป็นก้อนความทรงจำก้อนใหญ่พอมันกลับมาที่คุณหมอทำไมมันถึงเกิดทะเลาะกันเพราะคุณหมอไปแตะความทรงจำที่มันละเอียดอ่อนของเขาที่มันพร้อมจะแตกอยู่แล้วอ่ะมันเป็นความทรงจำที่มันเหมือนเอาแก้วล้อมไว้ครับเป็นเปราะแก้วแบบเป็นเกราะบางๆที่อินเขาเก็บเอาไว้ในใจโคตรจะไม่ต่างกับไพ่เดอะมูนที่เป็นไพ่ประจำตัวเขาเลยนั่นคือคนที่เปราะบางทางหัวใจมากๆเป็นคนที่หวั่นไหวมากๆและเป็นคนที่คิดอะไรละเอียดละออแล้วเป็นคนที่เก็บความทรงจำที่แสนเศร้าเอาไว้อยู่ข้างในส่วนตัวของหมอทับฟ้าเนี่ยเป็นเหมือนเดอะซันเนาะเป็นเหมือนกับโอ้โหพระอาทิตย์เจิดจ้าเป็นคนที่มองทุกอย่างด้วยเหตุผลเป็นคนสดใสร่าเริงเป็นคนที่มี energy บวกมากๆเป็นคนที่ทำอะไรหลายอย่างได้ด้วยตัวเองมันเลยเหมือนพระจันทร์กับพระอาทิตย์ที่มันอยู่คนละขั้วกันนะฮะแล้วพอวันหนึ่งต้องมาอยู่ด้วยกันน่ะมันต้องเกิดการปรับตัวสิ่งที่หมอทับฟ้าทำคือหมอทับฟ้าอยู่ด้วยความไม่เข้าใจว่าอินเป็นแบบนี้เพราะอะไรการไปแตะต้องของหมอทับฟ้าบอกว่าของพังก็ซ่อมได้นี่แต่ของพังอ่ะมันคือกระจกแก้วในความทรงจำเขาแตกหมอทับฟ้าเหมือนเอาค้อนไปทุบแก้วความทรงจำของเขาถ้าเราเปรียบว่าความทรงจำมีหลายก้อนและทุกๆก้อนอ่ะเป็นเหมือนสโนว์บอลครับลูกบอลหนึ่งอ่ะแล้วหมอทับฟ้ากำลังไปทุบเก้าอี้ที่เป็นลูกบอลที่เป็นลูกเก้าอี้แตกอ่ะมันละเอียดอะครับความรู้สึกคือแบบโหอินทูมันสลายไปแล้วว่ามันไม่ใช่ฉันบอกแล้วว่าอย่ามายุ่งของฉันมันเป็นอย่างนี้ได้ไงคือทุกอย่างมันพังหมดเลยแล้วมันเหมือนฟิลขาดครับมันเหมือนกับว่าถ้าพี่แฮมเปรียบเทียบนะเหมือนกับถ้าพี่แฮมมีของโชว์ตัวนี้ก็ได้อะไรก็ได้เป็นไพ่สะสมตรงนี้ก็ได้เนี่ยไพ่ทาโร่พวกเนี้ยแล้วอยู่ดีมีคนนึงอ่ะเอาน้ำมาโดนไพ่ทาโร่ที่แฮมรักอ่ะมันเหมือนฟิลขาดอะฮะมันคือโกรธมากเพราะอะไรนี่มันคือของที่ฉันรักอย่ามายุ่งกับของฉันไงนั่นแหละคล้ายกันแต่เก้าอี้ตัวนี้มันคือลูกแก้วความทรงจำที่อยู่ดีมันพังขึ้นมาแล้วมันเบรกอะครับมันเลยโกรธมากแล้วฟิลขาดมากอะไรต่างๆที่เคยคุยกันมาดีๆก่อนหน้านี้มันโยนทิ้งไปหมดเลยแล้วมันก็เคลื่องกระดาษใส่ด้วยมันทำไม่ดีรู้ตัวแต่จังหวะนั้นมันฟิลขาดแล้วมันไม่ไหวแล้วมันก็เลยทำให้ตัวของทับฟ้ารู้สึกว่าไม่โอเคกับการอยู่กันแบบนี้แล้วมันอึดอัดอยู่ไม่ได้นะฮะกดดันเกินไปนี่แหละคือจุด turning point สำคัญจุดเนี้ยคนก็คือแยกกันไปหลายครั้งแล้วถ้าตัวของอินไปอยู่ในห้องกุญแจห้องนางก็พังแต่ก็เกิดฉากฟินๆนะขอบคุณที่พังเข้าไปขังตัวเองอยู่ในห้องถ้าเป็นแบบหมอทับฟ้าไม่กลับมาอินจะตกที่นั่งลำบากมากอินจะลำบากสุดๆเลยอินจะอยู่ในห้องนั้นแบบภาวะของจิตใจที่แตกสลายด้วยแล้วยังอยู่ในห้องนั้นคนเดียวด้วยแล้วไม่รู้จะเอาตัวรอดยังไงด้วยมือก็เจ็บด้วยคือแบบมันคงตันไปหมดไม่รู้จะคิดออกยังไงอะทับฟ้าต้องขอบคุณทับฟ้าที่แบบเลือกที่จะเดินกลับมาแล้วก็ต้องขอบคุณที่น้องสาวและแม่พูดได้ดีมากๆนั่นคือการที่ว่าพี่อินต้องเข้าใจนะว่าเขาสูญเสียอะไรมาพี่ทับฟ้าต้องเข้าใจนะว่าน้องอินสูญเสียอะไรมาเขาไปอยู่ที่บ้านเขาไม่เคยติดต่อใครเลยทุกพี่ทับฟ้าไปแตะต้องอะไรของอินหรือเปล่าเพราะที่ทับฟ้าไปแตะมันทำให้มันไปกระทบกระเทือนความทรงจำของเขาหรือเปล่าทุกอย่างเป็นความทรงจำของเขาหมดเลยนะและแม่ก็พูดย้ำเขาอีกว่าทับฟ้าต้องเข้าใจเขาหน่อยนะลูกน้องสูญเสียอะไรมาภาวะจิตใจเขาไม่ปกตินู่นนี่นั่นสิ่งที่พ่อแม่กับน้องสาวพูดอะในฐานะคนเป็นหมอคนหนึ่งที่คิดด้วยหลักเหตุผลน่ะมันจะเริ่มเข้าใจว่าเฮ้ยเวลาเราวิเคราะห์คนไข้อะเราวิเคราะห์ด้วยเหตุผลเนาะด้วย data แต่สิ่งที่สำคัญของการเป็นหมอมากๆเลยคือคุณต้องเข้าใจคนไข้
คุณต้องเข้าใจความรู้สึกเขาคุณต้องใจความรู้สึกของคนที่อยู่รอบๆเขาแล้วมาทำให้คุณน่ะรู้ว่าคุณจะใช้วิธีการไหนในการรักษาคน1คน10คนนะครับผมรักษาโรคเดียวกันกับคนที่10คนที่นิสัยต่างกันน่ะมันรักษาคนละแบบนะฮะกินยาตัวเดียวกันก็จริงแต่ถ้าคุณจะให้เขาปรับนิสัยอ่ะมันต้องมีวิธีพูด10แบบนั่นแหละมันคือทักษะของความเป็นหมออยู่แล้วหมอก็เข้าใจตรงนั้นแล้วหมอก็คิดได้ชอบจังหวะที่เดินลากรถลากกระเป๋าไว้มากเลยอะแล้วหมอก็หยุดคิดแล้วหมอก็รู้สึกแบบเฮ้ยฉันผิดจริงว่ะคือฉันน่ะรู้อยู่แล้วว่าเขาป่วยฉันรู้อยู่แล้วว่าคนเนี้ยมีความผิดปกติทางความรู้สึกอะไรบางอย่างมีความทรงจำที่เขาต้องผ่านความยากลำบากมาที่ฉันไม่รู้หรอกผ่านอะไรมาแต่มันต้องเป็นคนที่มีความคือเขารู้ว่า reflect ของคนที่มีอารมณ์รุนแรงแบบเนี้ยมันต้องเกิดจากอะไรมันต้องเกิดจากภาวะจิตบางอย่างที่มันกดดันมากๆเลยมันสูญเสียอะไรบางอย่างมามากๆแล้วมันสะท้อนกลับออกมาแรงมากกับความรู้สึกของเขาเป็นหมอเขาต้องเข้าใจพอเขาเข้าใจเขารู้สึกว่าเฮ้ยเรากำลังตัดสินคนหนึ่งง่ายเกินไปแล้วเรากำลังทิ้งคนหนึ่งที่เขาเลือกจะช่วยชีวิตเราและเขาก็กำลังเจอความสูญเสียบางอย่างอยู่ถ้าเราเป็นหมอแล้วเราเลือกที่จะช่วยชีวิตเขาได้หรือเราเลือกที่จะไปซ่อมอะไรบางอย่างเขาได้ประโยคที่แม่พูดมีค่ามากนะว่าการที่หมอทัพฟ้าได้มาเจอกับอินหมอทัพฟ้าอาจจะเป็นกุญแจสำคัญหรือเป็นตัวช่วยให้อินผ่านเรื่องนี้ไปง่ายขึ้นก็ได้นะจังหวะนั้นเรารู้สึกว่าจิมมี่เล่นดีมากมันเหมือนกับคนที่เข้าใจแล้วแบบร้องไห้น้ำตาไหลว่าว่ะในฐานะคนเป็นหมอเราอาจต้องช่วยเขาก็ได้นะก็เลือกที่จะกลับมาแล้วพอกลับมาเปิดประตูแล้วเห็นน้องนอนอยู่กองอยู่ในห้องน้ำสิ่งเดียวที่แบบเห็นด้วยสภาพแบบนี้มันคือการขอโทษแล้วอยากจะเอาน้องมาสวมกอดมันต้องแบบอยากจะโปรเทคความรู้สึกน้องเพราะเราเข้าใจแล้วไงพอน้องได้รับการโปรเทคแล้วได้รับการขอความช่วยเหลือว่าช่วยซ่อมสิ่งที่ฉันเป็นความทรงจำกลับมาได้ไหมก็คือเก้าอี้แล้วจังหวะตอนที่ซ่อมแล้วคุยกันเป็นจังหวะที่ดีมากๆนะมันคือโมเมนต์ของการที่ว่าได้เคลียร์ใจกันนั่นคือการที่ว่าหมอทัพฟ้าซ่อมเก้าอี้ก็จริงและอินก็ถามว่ามันซ่อมได้ยังไงแต่มันคือการได้คุยกันว่าเธอฉันเป็นอาชีพอะไรฉันเป็นหมอรู้ไหมหมอต้องเจออะไรมาบ้างมันทำให้เห็นว่าอินเข้าใจทัพฟ้ามากขึ้นในสิ่งที่แม่อธิบายไปก่อนนะว่าหมอต้องเจออะไรมาบ้างแล้วเขาชินกับความตายเพราะว่าคุณเลยไม่แคร์เรื่องความตายไงมันไม่ใช่เขามีเหตุผลที่เขาไม่แคร์เพราะอะไรเขาเป็นอย่างนั้นเพราะอะไรและเขาเชื่อว่าสิ่งต่างๆมันสามารถซ่อมได้และเขาเชื่อมากกว่านั้นว่าอินจะสามารถผ่านเรื่องนี้ไปได้ถ้าเอาความทรงจำดีๆไปใส่แทนความทรงจำแห่งความเจ็บปวดการรู้สึกผิดมันไม่ใช่สิ่งที่ทำให้ตัวเองผ่านเรื่องต่างๆไปได้แม้เขาจะไม่เข้าใจนะว่ารู้สึกผิดเพราะอะไรเพราะเขาไม่ได้ผ่านเรื่องเหล่านั้นมาแต่เขาเชื่อว่าความทรงจำดีๆมันจะเข้าไปทดแทนความทรงจำไม่ดีได้เสมอนั่นคือสิ่งที่หมอเขาเชื่อซึ่งมันเปลี่ยนความคิดของอินทูไปว่าจริงๆแล้วฉันก็มีแต่ความทรงจำไม่ดีไปหมดเนาะฉันโทษว่าตัวฉันเป็นต้นเหตุของพ่อแม่ตายก็จริงแต่ฉันเลือกได้นี่ว่าฉันจะใส่ความทรงจำอะไรไปตอนแรกอินทูเหมือนจะคิดได้แต่มันจะคิดได้ตอนไหนไหมคิดได้ตอนที่เขาลองนั่งเก้าอี้สิ่งที่เขาไม่เคยกล้านั่งเลยนะเพราะตั้งแต่พ่อแม่เขาจากไปเพราะเป็นสิ่งที่เก้าอี้ที่พ่อแม่เขารักแต่วันนี้เขาได้ลองนั่งเก้าอี้เพื่อจะสร้างความทรงจำใหม่ว่าเฮ้ยอีเก้าอี้โยกตัวเนี้ยมันคือเก้าอี้ที่พ่อแม่เคยนั่งนี่นะโหมันเป็นความทรงจำที่อบอุ่นเนาะก่อนหน้านั้นหมอทัพฟ้าพูดเรื่องกีตาร์ว่ากีตาร์ที่เห็นอยู่เล่นเป็นไหมเล่นไม่เป็นไม่เล่นละเล่นไม่เป็นแล้วลืมมันไปละแต่ภาพทุกภาพมีแต่น้องเล่นกีตาร์จะเล่นไม่เป็นได้ยังไงเล่นเก่งด้วยเพราะว่าอะไรเล่นเพราะว่าแม่ชอบฟังเนี่ยเห็นไหมแต่เขาเลิกเล่นเพราะแม่เขาไม่อยู่แล้วถ้ามันถูกเปลี่ยนความคิดใหม่ว่าเธอเล่นพอคิดถึงแม่ได้ไหมเธอลองเล่นดูเธอลองกลับมาเล่นดูสิแล้วลองกลับมาเล่นให้แม่ฟังแบบถ้าคิดว่ามีแม่อยู่ตรงหน้าจะเล่นเพลงอะไรถ้ามันถูกความทรงจำใหม่ๆเข้าไปทดแทนนะครับมันจะเป็นยังไงมันก็จะดีขึ้นถูกไหมสิ่งที่อินรู้สึกว่าเขามองหมอทัพฟ้าผิดไปเขากำลังได้รับความคิดใหม่ที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อนมันเหมือนคุณหมอที่คอยมารักษาเขาครับเป็นผู้ป่วยที่เขาถูกการรักษาโดยคุณหมอที่รักษาผ่านสิ่งต่างๆรอบตัวซ่อมของดูแลใจทำหลายๆอย่างทำอาหารให้กินดูแลนู่นนี่นั่นให้ดูแลสาธารณสุขดิบให้สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือพอให้เรานั่งเก้าอี้โยกแล้วหมอทัพฟ้ามาโยกให้มันคือสิ่งที่ทัพฟ้ากำลังตั้งใจว่าเก้าอี้ตัวนี้มันจะเป็นความทรงจำดีๆอันใหม่นะว่าวันนี้เธอได้นั่งละและเธอได้โยกละและเธอได้รู้สึกแล้วว่าเฮ้ยความทรงจำดีมันสามารถเข้าไปทดแทนความทรงจำที่ไม่ดีได้นะหลังจากโมเมนต์นี้มันเปลี่ยนเลยเห็นไหมอินแคร์ทัพฟ้ามากขึ้นเช็ดห้องน้ำให้มันสะอาดนะครับผมไม่ให้เปียกนะครับผมตัวทัพฟ้าเองรู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากจะช่วยอะไรน้องนอนไม่หลับติดและการเห็น
กีตาร์มันเก่าเอาพลาสเตอร์มาติดให้แล้วอินทูก็น่ารักมากเลยเข้ามาขอยืมได้เป่าผมได้ไหมทัฟฟ้าก็ได้เลยแล้วก็เอาหน้าไปใกล้เลยก็คือมาช่วยเป่าผมด้วยผมเปียกนะคือความรู้สึกคือแบบห้องน้ำแห้งแล้วกลับมาอาบน้ำแล้วเห็นผมยังเปียกอยู่เดี๋ยวช่วยเป่าให้คือโมเมนต์มันเปลี่ยนเลยมันคือการที่รู้สึกว่าไม่ต้องมีกฎอีกแล้วอะแต่เราต่างคนต่างรู้แล้วว่าเราจะมีสเปซของกันและกันแค่ไหนเราจะเข้าไปลุกล้ำพื้นที่เธอได้อย่างไรฉันไม่เข้าใจเธอทั้งหมดแต่ฉันร้อยเธอเล่าแล้วกันว่าเธอเป็นคนแบบไหนแต่ระหว่างเนี่ยฉันพร้อมนะที่ฉันจะดูแลเธอในที่รู้สึกว่าให้มันโอเคอะเพราะฉันรู้สึกฉันแคร์เธอมากขึ้นฉันเห็นใจเธอมากขึ้นและประโยคสุดท้ายนั่นคือการที่ฝันดีนะอินเปลี่ยนสรรพนามได้ไหมเรียกพี่ได้ไหมและตอนจบคือห้องน้ำคืออะไรพี่ทับฟ้าเข้ามาทำไมอ่ะอุ้ยเมื่อกี้เรียกอะไรนะแต่เห็นฉากโป๊ไปแล้วเห็นอินน้อยไปแล้วก็เลยเกิดเป็นโมเมนต์หวานๆขึ้นหลังจากนี้คนจะเป็นมวลหวานๆแล้วเพราะว่าต่างคนน่ะหวังว่าจะไม่ต้องมีกฎละเพราะเราเข้าใจแล้วเราต้องแคร์เขาแบบไหนเราต้องแคร์สเปคกันแบบมันเหมือนเพื่อนสนิทกันน่ะหรือคนที่รักกันน่ะว่าเรารู้แล้วว่าไม่ต้องคุยกันไม่ต้องเขียนตารางกฎเราเข้าใจว่าสเปซของกันและกันมันเป็นแบบไหนแล้วเราจะเข้าไปดูแลเธอในมุมไหนได้บ้างเป็นการเล่าเรื่องที่แบบดีมากแล้วตัวละครนักแสดงดีมากต้องชมว่าจิมมี่ซีเล่นอารมณ์ได้ดีมากนี่เธอจะเอารางวัลอีกเรื่องหรือเปล่าเมื่อกี้ดูนี่ลาทวายไลท์ได้รางวัลไปแล้วเธอจะเอารางวัลเรื่องนี้อีกหรือเปล่าคือแบบเล่นกันดีมากแล้วมันไม่ใช่ดีแค่ซีนดราม่านะครับซีนน่ารักก็เล่นดีแบบอารมณ์จังหวะแบบพูดเสียวอ่ะแบบอุ๊ยเสียวอยู่เลยอุ๊ยเธอก็เป็นคนทะลึ่งนะอะไรอย่างเงี้ยเธอเข้าใจปะคือมันเป็นอะไรที่แบบต่างคนต่างทะลึ่งพร้อมกันแต่ก็มันเข้าใจมันมีมวลอะไรเงี้ยทำตัวตามสบายเลยนะครับผมไปเห็นกล้ามพี่เขาโชว์นู่นนี่นั่นแต่อันนี้ตรงที่มันไม่สมจริงอย่างหนึ่งคืออินทูกล้ามใหญ่กว่าหมอนะฮะอินทูเป็นคนขี้เบื่อขี้เซ็งไม่ค่อยอยากจะสนใจโลกเท่าไหร่ไม่ควรจะมีกล้ามเยอะขนาดนี้นะโอ้โหกล้ามซิกแพคแน่นกว่าหมออีกนั่นแหละคือความสุขครับผมที่มันเกิดขึ้นจากการดูซีรีส์เรื่องนี้ทีนี้กลับมาเรื่องของไพ่จะบอกว่าไพ่เดอะฟูลเนี่ยเป็นตัวแทนของทุกๆอย่างใน EP นี้เลยคนเลือกไพ่เลือกเก่งมากในการใช้เป็นธีมของ EP นี้เนาะเป็นไพ่ประจำ EP นะครับผมเดี๋ยวพี่ทำข้ออธิบายเนี่ยมันจะมีไพ่ที่เปิดได้กับไพ่ประจำ EP เนาะเอาไพ่ประจำ EP ก่อนไพ่ประจำ EP เนี่ยเป็นเดอะฟูลนะครับผมไพ่เดอะฟูลเนี่ยพอเป็นไพ่ประจำ EP อ่ะเดอะฟูลมันแทนอะไรบ้างครับมันแทนการเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดคิดการผจญภัยครั้งใหม่นะครับผมความสุขสนานจากการเดินทางนะครับผมความไร้เดียงสาหรือว่าจะเป็นความมีศักยภาพที่รู้สึกว่าฉันจะสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆได้หรือโอกาสในการเปลี่ยนแปลงบางอย่างหรือความไม่มีกฎไม่มีระเบียบความเอาแต่ใจตัวเองนะครับผมหรือความทำตามใจตัวเองเรียกร้องที่พี่แอมพูดคีย์เวิร์ดมาทุกอย่างเนี่ยเกี่ยวกับ EP นี้ไหมเกี่ยวหมดเลยเนาะหมอทับฟ้าทำตามใจตัวเองเรียกร้องอยากจะไปยุ่งเรื่องนู้นเรื่องนี้นะครับผมมีเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดการเดินทางนะครับผมการผจญภัยต่างๆก็เกิดขึ้นจากการเดินทางครั้งใหม่การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะครับผมที่ไม่เคยเจอมาก่อนการต้องมาอยู่ด้วยกันโดยที่ไม่เคยคิดมาก่อนนะครับผมเกิดความไม่มีกฎไม่มีความระเบียบขึ้นมานะครับผมต้องมีความคิดสร้างสรรค์ทำนู่นทำนี่ขึ้นมาทุกอย่างคือธีมของ EP นี้หมดเลยเห็นปะนี่รู้สึกว่ามันเจ๋งมากๆรวมถึงนะครับผมในไพ่เดอะฟูลเนี่ยต้องเปิดให้ดูละเดอะฟูลมันยังแทนความหมายนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วมันพูดถึง EP เนี่ยในเรื่องของการที่ว่าต่างคนต่างมีความเชื่อมั่นในมุมความเชื่อของตัวเองเดอะฟูลแทนความเชื่อมั่นในศรัทธาตัวเองครับผมเชื่อมั่นว่าตัวเองทำถูกเราจะเห็นว่าตัวละครอย่างเดอะฟูลเนี่ยกำลังเดินไปข้างหน้าแบบไม่ได้สนใจอะไรมันคิดว่าตัวเองทำถูกทุกอย่างหรือตัวเองกำลังคิดถูกแล้วเป็นคนที่ปล่อยวางอะไรได้ง่ายๆไม่ค่อยเป็นทุกข์กับอะไรมันก็จะแทนนะครับผมว่าตัวของคุณหมอเองก็รู้สึกว่าฉันก็ไม่ค่อยได้ทุกข์กับอะไรนะฉันปล่อยวางบางเรื่องได้ง่ายขณะเดียวกันตัวละครต้องเริ่มปล่อยวางอะไรบางอย่างลงได้ง่ายขึ้นเช่นกันนั่นคือสิ่งที่ตัวของอินต้องเริ่มปล่อยวางอะไรบางอย่างมากขึ้นอันนี้แหละคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นใน EP นี้นะฮะแต่นอกจากนั้นเราชอบความที่พอเป็นเดอะฟูลประจำ EP เนาะเราจะเห็นนะครับเดอะฟูลเป็นเด็กดื้อรั้นนิดนึงนะครับผมไอความดื้อรั้นของเดอะฟูลเนี่ยก็แสดงออกมาผ่านตัวน้องอินของเราเนาะหรือตัวของหมอทับก็ด้วยกันทั้งคู่ความดื้อรั้นทั้งคู่นะรวมถึงความไม่ฟังใครก็เป็นเดอะฟูลเหมือนกันและมากกว่านั้นคือความไม่มีความรับผิดชอบเราเห็นว่าตัวอินเป็นคนขี้เกียจมากๆเลยนะครับผมใช้ชีวิตแบบไปวันๆกินมาม่ากินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอย่างเงี้ยครับคือความรู้สึกคือเขาไม่ค่อยสนใจชีวิตเขาเท่าไหร่ปล่อยปละละเลยนะครับซึ่งมาแทนเดอะฟูลมากเลยเดอะฟูลมันเหมือนกับว่าช็อตทริปครับการเดินทางสั้นๆหรือว่าการที่เราไม่ค่อยสนใจอะไรเหมือนเสือผืนหมอนใบเราก็ไปได้อันนี้แหละคือความเป็นเดอะฟูลมากใน EP นี้แต่เดอะฟูลที่ตัวของอินเปิดขึ้นมาตอนที่กำลังดูดวงให้ทับฟ้าว่าทับฟ้าดวงจะเป็นยังไงนะการที่ทับฟ้าอยู่ตรงนี้จะเป็นยังไงสิ่งที่ทับฟ้ากำลังทำอยู่ตอนนี้มันโอเคไหมพอมันเป็นหมออินเปิดขึ้นมาเนี่ยมันกลายเป็นคำเตือนนะครับผมพอเวลาตัวของเดอะฟูลขึ้นมาเป็นคำเตือนมันคือการที่คุณกำลังประมาทหรือเปล่า
คุณกำลังใช้ชีวิตประมาทหรือเปล่านั่นคือทำให้สิ่งที่อินกังวลนั่นคือการที่ว่าถ้าฟ้ามาอยู่ที่เนี่ยมีความสุขเกินไปแฮปปี้เกินไปหรือเปล่าประมาทเกินไปหรือเปล่าการได้ใช้ชีวิตแบบไม่ได้แคร์ว่าจะมีคนฆ่าเขาอยู่อะประมาทเกินไปไหมนั่นแหละคือสิ่งที่อินเปิดขึ้นมาในไพ่ตอนที่เขาเปิดดูดวงของหมอธรรมนะแล้วก็เกิดความกังวลขึ้นแล้วพอเป็นไพ่เดอะฟูลออกมาสิ่งที่เรากลัวมากคือว่าเรากลัวว่าทับฟ้าจะมีโอกาสตกจากที่สูงหรือเปล่าเพราะว่าเราจะเห็นไหมไพ่เดอะฟูลมันคือการที่เราเดินไปโดยที่แบบไม่ได้ฟังเสียงเรียกเตือนจากน้องหมาที่อยู่ข้างหลังอ่ะมันก็มีโอกาสที่จะตกหน้าผาจากที่สูงได้เนาะแล้วอีกอย่างหนึ่งคือนะตัวไพ่เดอะฟูลเองอะครับผมด้านหลังครับผมมันจะมีพระอาทิตย์อยู่ตรงมุมนี้ซึ่งถ้าเป็นไพ่แบบปกติเลยครับเราจะเห็นพระอาทิตย์อยู่ตรงมุมนี้ซึ่งไพ่ของอินทูอ่ะก็มีพระอาทิตย์อยู่ตรงมุมนี้เหมือนกันซึ่งพี่แฮมไม่แน่ใจว่าจริงๆความหมายมันมีแต่พี่แฮมไม่แน่ใจว่ามันเกี่ยวกับสิ่งที่อินทูพูดตอนเปิดเรื่องหรือเปล่าว่าเขาไม่ชอบดูพระอาทิตย์ตกเลยเราไม่แน่ใจว่ามันเกี่ยวกันไหมนะเราว่าเดี๋ยวฟูลใบเดียวเนี่ยแทนได้หลายๆอย่างมากๆเลยแล้วมันก็ถูกออกมาใน EP นี้ในหลายๆแง่มุมนะครับผมชอบเนาะรู้สึกว่าคนคิดอ่ะเขามีวิธีคิดหลากหลายดีแล้วก็คนเขียนบทก็น่าจะอิงกับตัวไพ่แล้วก็พยายามจะถอดรหัสจากความเป็นไพ่ออกมาผ่านซีรีส์เลยครับแบบแล้วก็เล่าเรื่องผ่านการเขียนบทออกมาได้ดีมากๆเลยชมเลยว่าเก่งมากโอเค EP นี้ไพ่ออกมาแค่ใบเดียวนะครับผมต้องรอดู EP หน้าว่าจะเป็นยังไงเพราะ EP หน้าเนี่ยเดี๋ยวน้องจะเห็นนิมิตอีกแล้วก็จะเห็นแล้วว่าอนาคตจะมีการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่หนีมาอยู่แม่ฮ่องสอนความตายจะตามเขาอีกหรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอดูใน EP หน้าแล้วก็ความโลจิกของหมอทับฟ้าเองนี่แหละก็จะไปเกี่ยวข้องกับความเชื่อของคนในท้องถิ่นดูสิว่าจะโดนคนแบบว่าเอาความเชื่อมาตีกับความเชื่อในเหตุผลของหมอทับหรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอดูใน EP หน้าโอเควันนี้ประมาณนี้ครับผมขอบคุณอีกครั้งฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเสียงทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook วันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย